The main objective for Play, Learn or Plearn workshop is so that we can allow students from high school to come and join us in an event that allows you to try out what university life actually is. A lot of the times, high school students don't actually know what they want to do or if they know what classes will actually be like. Play Learn Workshop นะครับหรือ Plearn นะครับคือเป็นกิจกรรมที่จะให้เด็กนะครับที่อยู่ในไฮสคูลมารวมกิจกรรมที่จะให้น้องมาทดลองเรียนการเรียนของuniversity นะครับน้องของมหาลัยซึ่งเรามีหลากหลายวิชามากเลยครับที่น้องเขาจะมาลองทดลองได้ด้วยครับผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นโอกาสให้น้องเข้ามาเรียนรู้ว่าที่มาเรียนที่รังสิตอินเตอร์ครับมันจะเป็นแบบไหนและผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องด้วยครับงั้นไปเลยลูกซาลาเปาหมูแดง7-Eleven อร่อยง่ายได้ภายใน3 นาที ก็ได้มาเรียนรู้เบื้องหลังของคอมอาร์ตค่ะแบบว่าได้อัดเสียงตัดต่อพากย์เสียงอย่างนี้แบบได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะสนุกค่ะชอบตัวเองมีความกล้าแสดงออกเยอะขึ้นค่ะก็รู้สึกสนุกค่ะรู้สึกได้ประสบการณ์เยอะมากจากการมาแบบเวิร์กช็อปครั้งนี้ค่ะ